ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขออนุญาตจากครูบาอาจารย์ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มารวมกันในวันนี้ได้รับการนิมนต์แสดงธรรมเทศนาได้มีการเรียกร้องให้เทศเป็นภาษาไทยมีการเรียกร้องให้เทศเป็นภาษาอังกฤษมีการเรียกร้องให้เอาครึ่งต่อครึ่งนะเลยเอาทางสายกลางได้เอาไทยก่อนแล้วอังกฤษทีหลังSo I've been invited to give a Dhamma talk, and there's been lobbying for me to talk in Thai. There's been lobbying for it all to be in English, and then there's been lobbying for sort of half and half. So I think we'll do the middle way and do Thai first and English after. การที่มาร่วมกันปฏิบัติบูชาต่อหลวงพ่อชาเป็นกิจประจำปีที่เป็นก็เป็นสิ่งที่งดงามและน่าประทับใจก็ยิ่งโดยเฉพาะอาตมาเองก็ไม่ได้มารวมทุกปีได้3 ปีครั้ง4 ปีครั้งเพราะว่าที่อยู่ที่สหรัฐอเมริการฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันเราได้ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเป็นเวลาที่เราได้อยู่ปฏิบัติธรรมกันเหมือนกับเข้าพรรษาเลยไม่ค่อยได้โอกาสมารวมทุกปีแต่ปีนี้ตั้งใจมาแล้วเพราะเราไม่ได้มาทุกปีก็รู้สึกว่างานก็เพิ่มขึ้นจำนวนญาติโยมพระเนนที่มาก็รู้สึกว่าเพิ่มก็เป็นสิ่งที่ก็น่าภูมิใจน่าประทับใจเพราะว่าที่เรามาร่วมกันได้ระลึกถึงผู้ที่มีคุณธรรมสูงและก็ได้ปฏิบัติจนได้เข้าถึงธรรมะที่แท้จริงแต่เป็นงานที่เราเรียกว่างานปฏิบัติธรรมก็เราเองก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติด้วยเป็นเรื่องที่สำคัญคือถ้าหากว่าเรา
ได้มาชื่นชมในบารมีของหลวงพ่อชาหรือได้ชื่นชมในคุณธรรมของท่านก็ดีอยู่แต่ว่าคิดว่าสิ่งที่จะทำหลวงพ่อชาพอใจมากกว่าอย่างอื่นคือเราเป็นผู้ปฏิบัติด้วยเราเป็นผู้ที่นำธรรมคำสั่งสอนเข้ามาในชีวิตของเราแล้วยิ่งโดยเฉพาะที่เรามาร่วมกันได้มาปฏิบัติกันเลยการที่ได้มาปฏิบัติกันคือเราควรที่จะให้มีเวลากับการนั่งสมาธิการเดินจงกรมการสวดมนต์แต่อย่างที่เราเข้ามาในศาลาคือทุกคนหรือไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าหลายคนคือไม่กล้าปิดโทรศัพท์ ไม่กล้าเอาโทรศัพท์ไว้ที่บ้านแล้วก็มาปฏิบัติธรรมทีนี้เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อเลี่ยมก็ได้คุยกับท่านวันก่อนที่งานเริ่มท่านเล่าให้ฟังคือท่านต้องไปคือท่านคือสิ่งที่ต้องหวงต้องกังวลก็เรื่องน้ำโคตรมาเยอะก็จำเป็นต้องใช้น้ำแล้วก็ยิ่งปีนี้น้ำน้อยไปท่านก็ปรับปรุงระบบแต่ว่าเช่นท่านจะต้องเดินไปดูเพราะว่ามีน้ำที่จะสูบจากสระน้ำเก่าแล้วก็น้ำระบบใหม่จากหนองปลาพงด้านหลังแต่ว่าที่ตั้งเดิมนะคือมีเครื่องสูบน้ำที่สูบน้ำขึ้นมาท่านจะต้องดูกระแสไฟเพราะถ้าหากว่ากระแสไฟตกเพราะปกติต้อง220ถ้าตกมาถึง190 180สูบไม่ได้เดี๋ยวเครื่องเสียจะถามว่าปัญหาคือพลักทุกพลักคือมีเครื่องเสียบนะชาร์จโทรศัพท์ไปทั่ววัดหนองปลาพงเลยกระแสไฟตกนะซุบน้ำไม่ได้เป็นปัญหาแล้วคิดอยู่แล้วที่เรามาปฏิบัติธรรมกันให้เราสำนึกเรื่องการปฏิบัติกันแล้วก็ให้มีเวลาไม่กี่วันยิ่งปีนี้ละเวลาน้อยก็เรื่องอื่นก็วางไว้ก่อนแล้วก็ให้ตั้งใจปฏิบัติล้วนๆก็เหมือนกับหลวงพ่อโสพลท่านเล่าให้ฟังคือหลวงพ่อชาจะเรื่องหนังสือก็เรื่องอื่นก็วางไว้ก่อนปฏิบัติจากประสบการณ์ของจิตใจของตัวเราเองก่อนดีกว่าก็เป็นแบบอย่างที่ดีแต่มันก็ทำยากก็เพราะอะไรเพราะต้องมีความเสียสละซึ่งในสายตาของอาตมาเองด้วยอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อชาจะทำตลอดก็คือความเสียสละ
ท่านจะมีความเสียสละสูงแล้วการปฏิบัติของท่านเคยได้ยินท่านถูกถามว่าทำไมท่านสามารถที่จะปฏิบัติเข้าถึงผลที่ท่านต้องการท่านได้ตอบว่าคือที่ผ่านมาก่อนก็มีความโลเลสงสัยและมีอุปสรรคต่างๆเลยท่านตัดสินใจว่าท่านจะต้องเสียสละชีวิตนี้เพื่อให้กับธรรมะให้กับพระพุทธเจ้าเราได้ท่านพยายามที่จะถือว่าชีวิตนี้เหมือนกับวันหนึ่งกับคืนนะและเสียสละเพื่อปฏิบัติให้เต็มที่ก็เป็นแบบอย่างที่คือน่าประทับใจแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่แสดงถึงคือแกนของการเข้าถึงธรรมะจริงๆคือถ้าหากว่าเราสงวนไว้ความห่วงแหนว่าเราอยากให้ได้ถูกใจเราอยากให้ได้ถูกใจความเห็นของเราอยากให้ธรรมะตรงกับความต้องการของเราหรือทิฏฐิของเรามันจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรจะไม่ได้สัมผัสธรรมะแต่การปฏิบัติจำเป็นต้องอาศัยความเสียสละหลวงพ่อชาท่านไม่ได้แน่นที่อุบายหนึ่งวิธีหนึ่งเช่นบางสำนักเขาก็มีวิธีใดวิธีหนึ่งก็ต้องเอาพุทโธหรือต้องเอายุบหนอพองหนอหรือต้องเอาสัมมาอรหังถ้าเอาวิธีนี้แหละจะได้ถึงเป้าหมายแต่หลวงพ่อชาท่านจะปูพื้นฐานของการฝึกหัดในหนทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือเราต้องฝึกทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเราต้องฝึกทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาเราต้องฝึกทางเรียกว่าบารมีทั้ง10ประการคือต้องเอาธรรมะทั้งหมดมาลงมือฝึกหัดและทุ่มเทแล้วทำโดยความเสียสละอย่างนี้จะเป็นแง่หนึ่งของการที่ใดท่านได้ปฏิบัติแต่ท่านก็จะรักคือท่านจะยึดหลักเอาไว้คือท่านจะให้ความเคารพต่อธรรมะสูงกว่าอย่างอื่นเช่นท่านเคยอาตมาเคยเดินกับท่านก็มีโยมท่านก็เราเดินผ่านหอระฆังท่านก็คนถามนะอันนี้คืออะไรดูว่าคืออันนี้ก็สูงกว่าอย่างอื่นในวัดประพงใน
ยิ่งสมัยก่อนนะมันก็สูงกว่าอย่างอื่นเราก็มีความก็มีความละเอียดละอ่อนในการตกแต่งแล้วก็งามแล้วก็คนก็ถามอันนี้คืออะไรเลยหลวงพ่อบอกเป็นกองทุนโรงครัวคนแล้วก็งงละกองทุนโรงครัวคือยังไงได้ท่านอธิบายคือมีอยู่คือสมัยก่อนพระเนนก็น้อยเมชีก็ไม่มากนักก็อยู่กันก็ลำบากพอสมควรคนก็รู้จักท่านมากขึ้นพระเนนก็เพิ่มขึ้นเมชีก็เพิ่มขึ้นบางที่ก็อาหารเพียงพอบางที่ก็อาหารไม่เพียงพอญาติโยมหลายคนก็เกิดความกังวลเกิดความห่วงเกิดความสงสารบางที่ก็อยู่กันอย่างขาดแคลนเลยไปขอหลวงพ่อขอให้ตั้งกองทุนโรงครัวจะได้เก็บปัจจัยไว้จะได้มีกองทุนเพื่อดูแลโรงครัวอาหารขาดแคลนเมื่อไรไม่พอเมื่อไรจะได้ซื้อไว้จะได้ทำเลี้ยงบุคคลที่อยู่ในวัดก็ทำไปสักระยะหนึ่งบางคนก็เกิดความคือความเห็นไม่ตรงกันความคิดก็ไม่ตรงกันมันก็มีการทะเลาะกันบ้างควรจะใช้กองทุนอย่างนี้ควรจะใช้กองทุนอย่างโน้นทำให้หลวงพ่อปวดหัวเลยถามว่าเราได้ทดลองการใช้กองทุนโรงครัวแล้วเอาทั้งหมดมาไปสร้างหอระฆังดีกว่าแล้วเราก็อยู่กันอย่างตามมีตามเกิดดีกว่าเลยอันนี้เป็นเลยแล้วหอระฆังท่านก็เลยเป็นกองทุนโรงครัวเลยเป็นคือท่านพยายามที่จะท่านก็ยินดีที่จะทดลองแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่ออกมาไม่ตรงกับธรรมะหรือทำให้มีอุปสรรคเกิดขึ้นท่านก็จะยกเลิกท่านก็จะพยายามดูเรื่องคุณดูเรื่องโทษดูเรื่องประโยชน์ที่เกิดขึ้นดูในสิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นท่านก็จะคอยสังเกตดูถ้าหากว่าโทษมันมากกว่าคุณท่านก็จะเปลี่ยนปรับปรุงคุณมันมากกว่าโทษท่านก็จะคอยประคับประคองแก้ไขได้อันนี้เช่นเดียวกันสมัยก่อนหลวงพ่อเองท่านก็ได้มีท่านก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพบ้างเลยท่านก็ได้เลยท่านเองก็ได้เริ่มฉันอาหารเจพอดีท่านก็เริ่มฉันอาหารเจท่านก็เป็นผู้มีบุญอาหารก็เพิ่มขึ้นที่เป็นอาหารเจไปพระองค์อื่นก็มีโอกาสได้รับมันก็ค่อยเปลี่ยนแล้วก็ในที่สุดก็ได้พอที่คืออาหารเจที่มามันก็พอที่จะใครอยากจะเลือกฉันเจก็ฉันได้ใครอยากจะอาหารธรรมดาก็ฉันได้ในกลายเป็นสมัยก่อนนั้นก็ได้แจกพระทุเทศท่านจะแจก
ตามบาทที่มีอยู่บาทแต่ละองค์ท่านจะเปิดบาทไว้เราก็ได้แจกใส่ในบาทไว้องค์ไหนที่อยากได้อาหารเจท่านก็เอาแหละใครจะคอยดูกันมันก็ค่อยเป็นค่อยไปจนแต่มันก็ค่อยเปลี่ยนนะกลายเป็นเพราะว่าพ่อฉันสมัยนั้นก็จะเป็นแถวยาวสองฝั่งในกลายเป็นฝั่งหนึ่งก็เป็นพระฉันเจฝั่งหนึ่งก็เป็นพระฉันอาหารธรรมดาเดี๋ยวมันก็กลับมาที่ความเห็นอีกบางคนก็มีความเห็นบางคนก็มีความติดบางคนก็ติดเรื่องเจบางคนก็ติดเรื่องอาหารธรรมดาก็มีอยู่วันหนึ่งได้คือเราไปปกติสมัยนั้นที่หลวงพ่อทำอาหารเจจะมาก่อนพอดีพวกเราที่เป็นพระทุเทศเราก็ขึ้นไปรับก็มีวันหนึ่งเราไปดูอาหารเจไม่มาอาหารธรรมดามาเราก็งงดูก็งงกันหลวงพ่อว่าอาหารเจไม่มีแล้วแต่มีอาหารแจกทั้งหมดนะแต่เป็นตั้งแต่วันน่ะมันไม่มีแล้วท่านก็ยกเลิกเพราะว่ามันเกิดความเห็นเกิดการทะเลาะกันเกิดความยึดกันไว้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อาหารปัญหาอยู่ที่จิตใจของคนปัญหาอยู่ที่ความเห็นแต่หลวงพ่อก็ท่านก็ดูแล้วมันเริ่มมีโทษมากกว่าคุณตอนแรกได้ท่านก็ทดลองที่เป็นแง่ที่น่าสนใจคือท่านจะดูท่านก็จะทดลองสำหรับในการปฏิบัติของส่วนตัวของท่านในการดูแลวัดท่านก็จะทดลองบางคนก็เสนอความคิดท่านก็ฟังไม่ก่อนแล้วท่านก็เอาทดลองค่อยดูว่าจะมีคุณมากกว่าโทษไหมจะมีโทษมากกว่าคุณไหมในนั้นก็ค่อยปรับปรุงในยิ่งโดยเฉพาะเวลาเราคิดในลักษณะความเสียสละคือในแง่หนึ่งความเสียสละในสิ่งที่สะดวกสบายก็อย่างหนึ่งความเสียสละต่อกามคุณก็อย่างหนึ่งแต่ความเสียสละสำหรับผู้ปฏิบัติก็จะต้องอยู่ที่ความเสียสละในทิฏฐิความเห็นมานะการถือตัวเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เพราะว่าคือทั้งสามอย่างก็จำเป็นตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ได้พูดคือเครื่องที่ปรุงจิตคือตัณหาทิฏฐิกับมานะสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่ปรุงจิตของเราที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวทำให้วุ่นวายทำให้เศร้าหมองในการฝึกให้มีความเสียสละต่อตัณหาต่อทิฏฐิต่อมานะคือทั้งสามอย่างเราจำเป็นต้องฝึกต้องหัดแต่อย่างหลวงพ่อชาคือเราสังเกตดูท่านก็จะคือเรื่องการยึดไว้ถึงตัณหาต่อการสนองอารมณ์ของความต้องการของท่านหรือการประคับประคองทิฏฐิความเห็นหรือการถือตัวของท่านก็ไม่เห็นมีก็เป็นสิ่งที่ก็น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาและเป็นแล้วเราเห็นว่าคือเราเจออยู่ในเช่นอ่านพระสูตรอ่านคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาก็พูดอยู่แต่ว่า
บางครั้งเวลาเราอ่านมันกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโน้นสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีที่แล้วมีใครทำได้ในโลกนี้ปัจจุบันไหมแต่แล้วเราเห็นอย่างหลวงพ่อชาท่านเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเป็นพยานว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นหนทางที่จะดับทุกข์วิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ก็มีตัวอย่างในสมัยปัจจุบันซึ่งทุกวันนี้อย่างอาตมาเองก็เข้ามาอยู่กับหลวงพ่อชาตอนเราก็20 กว่านิดหน่อยเดี๋ยวใน60 กว่าตั้งเยอะแยะนะเลยเมื่อกลายเป็นคนอื่นมาจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ไหมแต่เราคิดว่าอย่างที่เรามาร่วมกันวันนี้เราได้ระลึกถึงธรรมะคำสั่งสอนปฏิบัติและแบบอย่างของหลวงพ่อชาเราก็ท่านได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ก็พยายามที่จะรักษาข้อวัดปฏิบัติรักษาแนวทางที่ท่านวางไว้ก็อาตมาคิดว่าตัวอย่างที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ก็สมควรเป็นกำลังใจกับพวกเราทั้งที่เป็นนักบวชทั้งที่เป็นฆราวาสเป็นแนวทางที่พวกเราทุกคนสามารถที่จะเข้ามาอิงอาศัยในการดำเนินชีวิตคือในแง่หนึ่งสมัยที่เราได้มาพบกับหลวงพ่อชาครั้งแรกคือได้บวชจากที่อื่นมานะก็เหมือนคล้ายๆกับที่ท่านอาจารย์โสพลได้เล่าให้ฟังว่าท่านบวชพรรษาท่านไม่ได้คิดว่าบวชนานคืออาตมาเองคือในแง่นั้นก็ไม่เหมือนหลวงพ่อโสพลนะคือท่านบวชให้พ่อแม่ในฐานะที่เราเป็นฝรั่งก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะแต่คิดอยากบวชทดลองอยากรู้อยากเข้าใจการนั่งสมาธิจะทำจิตใจสงบได้ยังไงการทำสมาธิเราปฏิบัติในธรรมะของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์อะไรบ้างแต่ยิ่งโดยเฉพาะก็อยากจะรู้จักแนวทางที่ทำจิตสงบแต่ไม่ได้คิดว่าจะบวชนานก็บวชทดลองพอได้ประสบการณ์นิดหน่อยเราก็จะได้ออกไปเที่ยวต่อดำเนินชีวิตต่อแต่ก็ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อชาก็ต้องมาบวชที่วัดที่ใกล้ๆกรุงเทพเราก็บวชยังไม่นานก็ได้กิตติศัพท์เราก็อุปชาอาจารย์ท่านก็ที่นั้นท่านก็สนับสนุนให้ไปกราบหลวงพ่อชาเลยได้ขึ้นมาก็ได้เห็นลักษณะวัดป่าก็เป็นที่สงบแล้วก็ได้เห็นระเบียบและปฏิปทาของพระเนรเราก็เห็นการปฏิบัติและความตั้งใจของญาติโยมก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราประทับใจและศรัทธา
ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าคือเป็นธรรมะที่ทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้นะก็ยิ่งโดยเฉพาะในคือครั้งแรกจริงๆที่มาก็มาช่วงวันมาฆบูชาคือสมัยก่อนมาฆบูชาเป็นวันที่สาขาทั้งหลายจะมาร่วมกันแต่สมัยนั้นสาขาไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้แล้วก็ญาติโยมก็ได้มากันได้ฟังธรรมะได้ปฏิบัติธรรมกันก็เป็นภาพที่ประทับใจคือก็ไม่คือเดี๋ยวนี้คือคนมากกว่าสถานที่ก็ย้ายกว่าแต่ว่าคือภาพมันใกล้เคียงกันในลักษณะที่พุทธบริษัททางบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ได้มานำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึกมาหัดเพื่อแสวงหาสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อการดับทุกข์ในอาตมาก็มีความยินดีดีใจที่ได้ก็กลับมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้มาแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มาขอให้มีความเสียสละต่อการปฏิบัติธรรมจะได้ลิ้มรสของธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนและครูบาอาจารย์ยังหลวงพ่อชาได้ปฏิบัติให้ดูได้แสดงให้เราเห็นก็ขออนุโมทนาจบแล้วนะทุกคนภาษาอังกฤษอีกนะภาษาอังกฤษอีกนะให้เขาปิดเสียงเอาต่อไป so I will give an English one of the things that Ajahn Chah used to train us in doing was to, in giving teachings, is to sit quietly, make the mind peaceful, and then speak from the heart. And so that's what I just did in the Thai language, which is often very helpful for giving instruction or talks. It isn't very good for actually remembering what you said. So I'll try to rewind a bit and try to remember what seemed to be useful. I think beginning, certainly just to for my own perspective, I don't come here every year for this January event. It's a ceremony or a series of ceremonies of practicing in recollection of Ajahn Chah. Being in America, my monastery is in America. Being in America, then the winter is when we do our main retreat period. So January, February, March, and so then I tend not to be available
for this ceremony. But I usually try to come every 3 or 4 years so that I can maintain my connection with this, because it's an important event just for that purpose of actually recollecting and being in the presence of so many people showing their recollection and appreciation of the legacy of Ajahn Chah. And so it's been a few years since I've been here, and it seems that the event keeps growing, keeps getting bigger, more people coming, and which is a wonderful thing. It's quite touching to see so many people coming together and practicing with devotion, practicing meditation, chanting, listening to Dhamma teachings. One of the things that I did say was that one of the characteristics of Ajahn Chah's practice, or his example, was one of relinquishment, and a kind of, and relinquishment is in the way of because it's maybe like a radical simplification, so that one is willing to set aside anything that is an obstruction or is a distraction. And I tease people at the beginning, because I said, well, there's with that example of relinquishment and simplification, it's striking how many phones are ringing all the time during the event. People's phones are going off all the time, and just to be able to put the phones away, give the phones up, set them aside, leave them at home, turn them off, would be a relinquishment. That'd be useful. I was also giving the other day I was at, I came before the ceremony started, and paying respects to Lupa Liam, the abbot of Wat Pah Pong, and he's created a whole new water system, because there's with so many people coming, then there's a problem with water, trying to have enough water to service the needs of all the people, kitchen, toilets, showers, and then also he was saying that the existing system, of course, has a big industrial pump, and he has to go and check on whenever he wants to turn that pump on, he has to go and check the pump and make sure what the electrical current is, because if the current is dropping to, normally has to be 220, if it drops anywhere near 190, or then there's possibility it'll burn the motor out, and he finds that, and there are the current goes up and down. He says, because if you walk around the monastery, you'll find that every plug has a charger
plugged into it with people's phones, so that it's a sort of a problem. So oftentimes he usually waits till really late at night to turn the pump on. So these are practical problems that just dealing with so many people, and but of course the reality is that people are drawn here out of faith and inspiration, and wanting to, because for many people, many people that are here haven't actually met Ajahn Chah. They've heard of him through his teachings, they've heard of him through the teachings of his disciples, and so people are drawn here, and to the legacy of Ajahn Chah and his teaching and his example are something that we want to celebrate, to lift up, and encourage people to recollect, so that they can be bringing those same teachings into their life, into their practice. As I was saying, Ajahn Chah's one of his characteristics was his willingness to relinquish and to let go. Of course, there's a very well-known saying of Ajahn Chah's: if you let go a little, you'll get a little peace. If you let go a lot, you'll get a lot of peace. If you let go completely, you'll get complete peace. So that this emphasis on relinquishing, letting go, and that non-clinging. But also Ajahn Chah was when he, as a teacher, he was also willing to experiment or to try different things out. He had Wat Pah Pong was when Wat Pah Pong was established. This was still difficult to get to. Say the road in front was for a long time was just a wagon trail coming in. It wasn't a road. And then when I came say much later. It was already kind of a gravel road, but even say like out the road out that way, I can remember walking alms round, and there was no road there. It was all walking through the there was some fields, but mostly it was still forest, and there was no ring road around Ubon, and so that this was still quite remote, and as the numbers increased, the food was sometimes there was enough, sometimes there wasn't. Sometimes it was very simple, and some of the lay people from town were concerned and wanted to set up a fund for the kitchen, so that there was a kitchen fund set up. And I remember one time walking with some lay people, and there's a building just past here. It's the tallest one around here. It's the bell tower. And I remember one time somebody asking Ajahn Chah,
"Oh, what building is this? What's this for?" And he said, "Oh, this is our kitchen fund." And then he explained that this kitchen fund had been set up to support the kitchen. There was money that was offered, and the kitchen fund was there. But then there was all sorts of, everybody had different views and opinions about how it should be used, and then there was some kind of power struggles about who had the power over the use of the kitchen fund, who could use what for what, and it just turned into something way more complicated than Ajahn Chah had envisioned, and he dissolved the kitchen fund and built a bell tower, and that was the end of the kitchen fund. It was turned into a concrete bell tower. So that Ajahn Chah but he was willing to experiment, willing to try different things out, and but if it didn't work, it was more important for him to keep the practice of Dhamma pure rather than to be eating comfortably, and that's that's a really, especially when as you're a monastic and eating one meal a day, then that starts to take importance. You just get really worried about the next meal. But he really wasn't worried about that. I mean, obviously, he wanted to make sure that people were cared for. But if it really impacted the quality of the practice of Dhamma and the commitment to the training and the relinquishing of the aspects of our fundamental defilements, then he would opt for relinquishment over comfort or convenience, and that's a wonderful example, because when sees our own habits and the nature of the world around us, and there's so many compromises made because of ease or convenience or comfort, or all the different logic that can be used. But this aspect of paying attention to what, how do we relinquish the things that complicate the mind. And in the Buddha's teachings, he points to three fundamental defilements: tanha, desire; ditthi, views; mana, self-holding, conceit, self-cherishing. And those three aspects are what the Buddha says are the papancha dhammas. They're the things that proliferate the mind or objectify the mind. So that our practice always has to be, we have to be reflecting on how is it that we can curb or relinquish those tendencies. And certainly Ajahn Chah as a teacher, it wasn't just a theory or something that was written or talked about. It was something that he lived, and that's how he ran the monastery as well. The monastery functions in a way that, just to say, the example of the bell tower, he would relinquish the things that made for complications, rather than let things fester that would get when people got caught up in
in desire, views and opinions, self-cherishing. It was a that was very much a part of training at Wat Pah Pong. Another example is there was a period. There's actually a couple periods when Ajahn Chah, out of his own preference and his own benefit that he felt it gave to him, both in terms of physical well-being, mental well-being, he'd eat vegetarian. Of course, when Ajahn Chah, somebody who of that stature and so many people loved him, then a lot of vegetarian food came into the monastery, and so it ended up that there would be some of the community eating vegetarian, some of the community eating regular food that came on alms round and however, and but then it solidified into kind of half the dining hall, and in those days the dining hall was like a long narrow building, so it's like it's the vegetarians on one side and the meat eaters on the other, and then there was some different views and opinions going around, and different sort of sniping back and forth, and Ajahn Chah watching this, I said, this is getting complicated. And just one day, the food came over from the kitchen, and I remember, because in those days how we would pass food out is the monks would leave their bowls open in front of them, and they'd sit there, and then some of the monks would get up and help pass out the food. So it's passed out so that because there were so many monks and novices and nuns, and you had to be careful of the amounts to make sure that there was enough for everybody. And so that I was passing food out that day, and I came up and kind of looking around. There's several of us that were looking around. Okay, the vegetarian food hasn't come. And he says, there's no vegetarian food anymore, just pass everything out. And that was the end of the vegetarian food phase. It just got complicated. Views and opinions started to be fostered, and he would be willing to give up his own preference in order to one, for it to be an example and a lesson, but mainly pointing to that those sort of cherishing of a particular view, a preference of how things I have to have in order for my comfort and well-being, and because in the end we have to give it all up anyway, and then to make it front and center in terms of training. So this is something that Ajahn Chah taught, but he also lived and was an example of that for all of us. And so this sense of the paying attention to relinquishment, because part of it is an external relinquishment, and it feels, say, like that's really difficult, or that's goes against the grain. But the internal relinquishment is what is even more necessary, even more important. That internal relinquishment of our habits of desire, our habits of views and opinions, our habits of
how we hold our sense of self, our sense of I, the whole position of me in relationship to others, where we're constantly perceiving ourselves as either equal or inferior or superior, and either lifting ourselves up, comparing ourselves to others. And of course that's all dukkha, that's proliferating of the mind. And relinquishment is there isn't any relief from that through trying to force the mind into some sort of position, like trying to force the mind into the position of Dhamma even. You only really experience the fruits of that, of the practice, even of the meditation, because the meditation, even just trying to force the mind onto the breath as a thing. Oh, I'm going to make my mind peaceable by forcing my mind on the breath. Usually you just get more tense. So that relinquishment has to underlie our practice of meditation. The relinquishment underlies our cultivation of virtue, of integrity, our cultivation of wisdom and understanding. The mind only really clears when we're willing to relinquish and put things down. So that Ajahn Chah was one who was just a very stellar example of both of the living a life of relinquishment and it being a path of joy and compassion. It's not something that is, oh, I've got to relinquish, oh, isn't that miserable? It's sort of like, this is where my true peace and happiness actually lies. Of course, Ajahn Chah's example is affecting us to this day, just witnessed by all of the people that are here, so that just to encourage everybody to pick up the practice, pick up the training, but also be willing to put things down and relinquish. So I'll offer that for reflection this evening. ไม่ต้องแปลนะครับมันจะคน เตรียมตัวกราบท่านถ้าไม่กราบแล้วกราบเทศต่อนะกราบที่แสดงธรรมจบลงไปคือท่านเจ้าคุณพระโพธิญาณวิเทศหรือหลวงพ่อประสันโนเจ้าวาดวัดอภัยคีรีประเทศสหรัฐอเมริกาใครไปรัฐแคลิฟอร์เนียซานฟรานก็ไปเยี่ยมท่านได้อยู่สุดเขาของเขาเลยครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณเป็นอย่าง